เราจะมารีวิวเจ้าแรดดงกับเทพเจ้าหนึ่งตานะครับคันนี้ก็ CB 650F นะครับสีไตรคัลเลอร์นะครับแฮนด์หมอกแล้วก็โอลิงนะครับโอลิงถังนะครับแบงแบบใหญ่นะครับมีกันล้มด้วยนะครับครอบแทงนะครับมีตัวคลิปล่าให้นะครับอันนี้ครับสวยๆเดิมๆครับ 92,000 นะครับคันนี้เซ็ตนะครับเซ็ตโจเรดดึงคันนี้นะครับของแต่งเพียบนะครับของแต่งเพียบเลยเรดดึงเท่ครับคันนี้ไม่ขายครับคันนี้เอาไว้ขี่นะครับสีสูบเรียงนะครับนี่นะครับสีสูบเรียง EBS นะครับให้ครับสีไตรคัลเลอร์ยังรอเลยครับคันนี้ดูนะครับเจ้าสองคันนี้ครับมีคันหนึ่งแถมนะครับคันนี้ก็รุ่นน้องนะครับรุ่นน้องอันนี้สายคาเฟ่เล็กๆเท่นะครับสุดยอดเลยนะครับเล็กๆนะครับตูดสวยทั้งคู่เลยนะครับเซ็ตกับ CB เท่เลยนะครับรีวิวนะครับเจ้าของรีวิวเองนะครับฟังเสียง CB ค
ดี๋ยวฟังดูไมค์นะครับ